นิทานเรื่องเล่าตอนให้ปลาฉัน1 ตัวฉันมีกินแค่1 วันสอนฉันจับปลาฉันมีกินตลอดไปนอกจากสอนวิธีจับปลายังต้องสอนวิธีเก็บรักษาปลาที่หามาได้วิธีปรุงอาหารถนอมอาหารมิฉะนั้นเขาก็จะไม่มีปลากินในช่วงฤดูมรสุมที่ออกหาปลาไม่ได้สอนวิธีเอาปลาไปขายเพื่อจะได้ไม่ต้องกินแต่ปลาไปตลอดมองมาที่การพัฒนาคนหากเราให้เป็นของเป็นเงินไม่ว่าจะครั้งเดียวหรือขึ้นเงินเดือนกี่ร้อยกี่พันบาทก็เปรียบเสมือนการให้ปลาหากเราเพิ่มพูนวิชาชีพทักษะการทำงานแก่เขาก็เปรียบเสมือนการสอนเขาจับปลา If you give someone a fish, they eat for a day. If you teach someone to fish, they can feed themselves until the water is contaminated or the shoreline is seized for development. If you teach someone to think critically and be politically conscious, then whatever the challenge, they can organize with their peers and stand up for their interests.